วันนี้ผมจะมาสอนอาการเดิน G code นะครับ G code G02 กับ G03 นะฮะอันนี้เป็นโปรแกรม G02 นะฮะ G02 ก่อนนะฮะโอเคผมจะอธิบายว่าเดิน G02 กับ G03 มันต่างกันยังไง G02 นะฮะ G02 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 ตัวนี้ก็คือเดินตามเข็มนาฬิกาเข็มนาฬิกาก็คือติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกหมุนอย่างนี้ฮะ G02 ส่วน G03 ก็เดินทวนเข็มนาฬิกาเดินทวนเข็มนาฬิกาอย่างนี้นะฮะเดินทวนเข็มนาฬิกาอย่างนี้นะฮะโอเคผมจะพาเขียนโปรแกรมละผมจะพาเขียนโปรแกรมละโปรแกรมนี้ผมมีจุด00อยู่ตรงนี้จุด00ผมจะใช้ G90 ก็คือว่าค่าแบบเดินพิกัดแบบสมบูรณ์ก็คือใช้ G90 มันจะมี G90 กับ G91 แต่วันนี้ผมจะสอน G90 ก่อนผมว่า G90 มันคนใช้เยอะนะฮะผมว่ามันอ้างอิงตำแหน่งง่ายนะฮะส่วน G91 มันค่อนข้างที่จะยากแต่มันก็มีประโยชน์อีกทางหนึ่งเหมือนกันนะฮะวันนี้ผมจะสอนเรื่อง G90 ก่อนนะฮะ G90 คือว่าให้อ้างอิงตำแหน่งนะจุดออริจินเหมือนเดิมคุณจะเดินไปตรงไหนก็ช่างคุณจะอ้างอิงตำแหน่งออริจินเหมือนเดิมแล้ว G91 ล่ะ G91 มันจะเป็น increment คือคุณเดินไปตรงไหนคุณจะไปตรงไหนคุณก็จะบวกเพิ่มไปเรื่อยๆนะฮะหาจุด00ไปเรื่อยๆนะฮะแต่ G90 ข้อดีคือจุด00ก็จะหยุดตรงนี้คุณจะเดินไปตรงไหนคุณก็อ้างอีกจุด0อยู่ตรงนี้คุณจะกินนี่ x 40 y 100แต่คนมากินตรงนี้ก็ x 40x 130 y 40เหมือนเดิมคุณอ้างอีกตำแหน่งนี้ผมจะพาเริ่มเขียนโปรแกรมละ1นะฮะ1 G 00โอเคใกล้ไปอันนี้ดีกว่า1 G 90 G90 ก็คือว่าหาโพซิชันแบบสมบูรณ์ G90 เสร็จ2โอเคผมจะเดินให้มันกินกัดจากนี้มาถึงนี้เห็นไหมฮะจากนี้มาถึงนี้จืด x 40 y 100ก็ g 00 x 40 y 100ถามว่า g 00คืออะไรคือยังไม่แกน z ยังไม่ลงแสดงว่ามันยังไม่กินงานเดินเร็วไปเฉยๆเดินเปล่านะฮะ z มันจะมีค่าของมันอยู่แล้วว่า g 00จะ z เท่าไหร่มันจะเร็วของมันก็คือของเครื่องที่จะรับได้นะครับโอเค g 00 x 40 y 0โอเคนะครับแล้วก็ต่อไป3นะฮะ G 02 G 02 G 02ตอนนี้นะครับทูลของผมมันจะอยู่ตรงนี้ละดูนะดอกกัดของผมมันจะอยู่ตรงนี้เมื่อกี้มันเดินจากตัวนี้อันนี้ดอกนะฮะดอกนะครับดอก G 00 x 40 y 100มันก็จะไม่มาให้โอเคมันก็จะมาตรงนี้ G 40 y 100ตอนนี้มันอยู่ตรงนี้แล้วเราก็สั่งเขียนคำสั่งต่อถึงสีแดงสีขาวสี G 02หาจุดปลายก่อนนะฮะจุดปลายเท่าไหร่ x เท่าไหร่90 บวก 40 130 x ไม่ตรงบรรทัด x 30 y เท่าไหร่ y
นะฮะ x 3โทษนะครับ x 130 y 100ตรงนี้ต้องมี i กับ j นะฮะถ้าไม่มี i กับ j มันจะเป็น g 0 2ไม่ได้ผมจะพามาหา i กับ j i คืออะไร i นะครับ iใหญ่ i ใหญ่เท่ากับ x center ลบ x start นะฮะคืออะไร x center x center นะครับ x ก็คือดูแนวแกน x center ที่คุณจะทำวงกลมเนี่ยเท่าไหร่90ครึ่งหนึ่งของ90เท่าไหร่ฮะ45บวก40 45บวก40เป็น85ลบด้วย i start เท่าไหร่ฮะไม่ใช่ i start x start x ก็คือ40 x start x เริ่มแรกลบกันแล้วเหลือเท่ากับ45แสดงว่า i ก็คือ45ส่วนละ j ครับ j ใหญ่นะครับ j เท่ากับ y center ลบ y start y start นะครับเท่ากับเท่าไหร่j center ดูนะครับ j center อยู่ไหน j ก็คือ y center ตรงไหนแกน y 100นะครับ100ดูแกน y นะครับแกน y สังเกตแกน y 100 100 y start เท่าไหร่ y เริ่มแรกก็100ลบ100ฉะนั้นก็เท่ากับ0นะฮะฉะนั้นนะฮะฉะนั้นตรงนี้ x 130 y 100 i เท่าไหร่ครับ i เท่ากับ45 i 45เลย j เท่ากับ0 j เท่ากับ0 i 45 j เท่ากับ0ผมขอมูฟนิดนึงนะมูฟj เท่ากับ0 j เท่ากับ0เสร็จมีอะไรต่อท้ายของ g 0 2นะฮะอย่าลืม f นะครับฟีด500ถ้าคุณเป็นเครื่องใหญ่ๆนะฮะเครื่องใหญ่ๆที่ไม่ใช่เครื่องมินินะฮะคุณก็ f 1,000 คุณ 2,000 ได้เครื่องที่ซื้อมาเป็นล้านนะเป็นล้าน 2-3 ล้านนะฮะอันนี้ผมจะเจาะไม้ด้วยเครื่อง CNCมินิผมก็ได้ f 500นะฮะ f 500แต่ถ้าเป็นเจาะอลูมิเนียม f 200 300ก็ได้ฮะให้มันเบาลงมานิดนึงโอเคต่อไปใช้ G อะไรนะฮะต่อไปลำดับที่4นะฮะลำดับที่4โอเคนะฮะเราไม่มีแซดนะฮะเราไม่มีแซดอันนี้บอกไว้ก่อนไม่มีสคริปต์นะฮะไม่มีสคริปต์ตัวทีนะครับเราไม่มีแซดนะฮะขอแทรกตรงนี้นิดนึงนะฮะ G 0 0 G 0 0โอเคเดี๋ยวนะฮะผมจะลบยังไงนะฮะเอานี้ทิ้งนะฮะอันนี้ไม่เอานะฮะผมลืมแกน Z นะฮะผมลืมแกน Z เดี๋ยวผมจะแก้ไขปัญหายังไงโอเคแกน Z 2
ผมใส่3ตรงนี้แล้วกันนะฮะ1 2 3 G01 G01 ให้แซดลง-5นะฮะให้แซดลง-5แสดงว่าถ้าชิ้นงานอยู่คุณอยู่ผิว00แซดมันจะกินงานคุณไป5มิลนะฮะ5มิลแซด-5อันนี้ก็จะเป็น4โอเคได้4ละตัวนี้เป็น5นะฮะเอา4ตัวนี้โทษทีครับโปรแกรมนี้เพิ่งหัดใช้นะฮะโอเค4เมื่อกี้ G อะไรฮะ G02 G02 หรือ G2 ก็ได้นะครับผมใช้02แล้วผมก็ใช้ต่อนะมันไม่พอG02 โอเค G02 นะ G02 x 130 y 100นี่ฮะ G02 ก็คือว่าตัวนี้มันอยู่ตรงนี้ละมันจะกินตัวนี้จุดเป้าหมายก็คือว่า G02 คือ x 130 y 100 I คือ x 4 ลบ x start 85 ลบ 40ก็เหลือ45ส่วน J ก็คือ0 F ก็คือ500นะฮะมันเป็นหลักการของ G02 ครับคุณจะมี I ไม่มี I กับ J ไม่ได้นะครับมันก็จะไปเดินให้นี่ฮะตรงนี้เห็นไหมครับตุ๊บมาตรงนี้เลยนะฮะโอเคโอเคนะครับต่อไปนะฮะ G02 เสร็จให้มันยกขึ้นให้มันกินเสร็จแล้วฮะให้มันเดินมาตัวนี้มากินเสร็จแล้วให้ยกแกน Z ขึ้น G01 Z 10ก็ได้ฮะต่อไป6นะฮะ6 G00 X0 Y0 แค่นี้ครับแค่นี้เสร็จละนะฮะเดี๋ยวผมจะโชว์ของจริงให้ดูนะฮะตัวนี้นะฮะโอเคนะครับทบทวน G90 เป็นระนาบสมบูรณ์ G00 เดินเร็วมาที่ X10 X40 Y100 3 G01 เดินแกน Z ลง-5 G02 X130 Y100 I45 J0 F500 กินชิ้นงานเป็นครึ่งวงกลมตำแหน่งสิ้นสุดอยู่ตรงนี้ส่วน I กับ J ผมบอกหาวิธีแล้วนะครับแล้วก็เมื่อมาถึงตรงนี้ G01 Z ดึงขึ้น10นะ Z ไม่ติดลบ6 G00 X0 Y0 มันก็จะเดินกลับมาถึงตรงนี้โอเคผมจะพาไปดูวิธีการเดินเครื่องนะฮะเดินเครื่องว่าจะเดินยังไงนะฮะโอเคเห็นไหมฮะนี่เป็นจุด00ของผมนะฮะจุด00ของผมผมจะเดี๋ยวนะครับโอเคนะฮะผมจะยกผมจะแกน Z ลงมาให้ดูแกน Z ตัวนี้นะเอาแกน Z ลงมาดิลูกเห็นไหมฮะอันนี้แกน Z ผมนะฮะแกน Z ผม00ผมอยู่ตรงนี้นะครับ00ผมอยู่ตรงนี้ฮะ00เดี๋ยวขยับเย็นนิดนึงนะฮะโอเคนะฮะ00มันอยู่ตรงนี้ผมสลับกล้องแป๊บนึงนะฮะมันก็จะเดินมาตรงนี้ x40 นะฮะ x40 y100 นะฮะแล้วมันก็จะกิน G02 ตามเข็มนาฬิกาแล้วก็จะเดินกลับนะฮะโอเคผมจะสตาร์ทแล้วนะฮะโอเคสตาร์ทอย่าลืมนะฮะจุด0จุด00นะฮะโอเคตรงนี้เดี๋ยวผมยกหัวขึ้นอีกนิดนึงเดี๋ยวมันชนงานนะผมก็กำหนดจุดสตาร์ทใหม่x0 y0 ใหม่ถ้าไม่แน่ใจก็สามารถที่จะซิงเกิลบล็อกได้นะฮะอันนี้ลุยเลยฮะ
ไหมฮะมันก็จะถึงมาตำแหน่ง40 100มันก็จะกินเป็นครึ่งวงกลมนะฮะกินครึ่งวงกลมเห็นนะฮะมันก็จะกินเป็นครึ่งวงกลมเห็นไหมก็จะกินเป็นครึ่งวงกลมกินเสร็จนะฮะตัวนี้กิน G02 อยู่นะครับ M500 กินเสร็จมาถึงตำแหน่งนี้นะฮะมันก็จะยกแกน Z ขึ้น10แล้วก็จะวิ่งกลับ00นะฮะจะวิ่งกลับ00เห็นนะฮะโอเคนะครับโอเคนะผมก็จะเล่น G03 ต่อเลยนะครับผมขอทำ G03 ต่อเลยนะฮะก็ขอให้ดูG03 ผมขอทำคลิปใหม่ดีกว่าเป็นคลิปที่2ดีกว่าเป็น G03 ดีกว่านะครับส่วนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับกดติดตามคลิป G03 ต่อโปรแกรมตรงนี้แหละครับเดี๋ยวผมจะ G03 คือให้มันแทนที่จะมันกิน G2 จากตรงนี้นะครับ G03 ผมก็จะกินจากนี้นะเพราะให้มันทวนเข็มนาฬิกากลับมากินตรงนี้ขอบคุณครับ